วัสดีค่ะยูอีค่ะวันนี้เราจะมาทำเฟซมาร์กแบบไม่ต้องเย็บนะคะ เด็กๆทำได้ค่ะแล้วเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะการรัดผมแบบนี้ยืดนะคะจะได้ทำเป็นตรงนี้นะคะ ตรงหูอย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นผ้าลายอะไรก็ได้ค่ะแต่ขอให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะจัดตัวแบบค่ะเรามาเริ่มทำกันเลย